เอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์พิพนาเวศแล้วก็เป็นกราฟิกดีไซน์นะครับเปิดบริษัทชื่อ Kerning Matter นะครับรับงานกราฟิกทำ CI Corporate อะไรพวกนี้แล้วก็เปิดไทเคจะเป็นฟอลดี้คือขายฟอนต์ทั้งที่ของในฟอนต์ไทยแล้วก็ของฟอนต์เมืองนอกของต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแล้วก็สอนนะครับสอนอยู่ที่คณะศิลปกรรมมอกรุงเทพแล้วก็คณะลาดกระบังนิเทศศิลป์ไม่มีเลยมันไม่มีข้อมูลใดๆถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีคือมันมีแหละแต่มันมีแบบน้อยมากคือเครื่องที่ใช้ได้อะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาก็คือพอเรารู้ว่ามันมีชื่อโปรแกรมก็ต้องไปเสิร์ชหาไปเดินแต่ดูจากหาหนังสือคู่มือการใช้อะไรเงี้ยคืออย่างน้อยก็รู้ว่ามันมีฟอนโตกราฟเฟอร์ผมว่ามันก็ไม่ได้บูมมากนักในไทยเพราะว่ามันคือตัวตอนผมเริ่มทำตอนแรกตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีฟอนต์แลบแล้วฟอโตกราฟเฟอร์ที่มันอยู่เป็น10 ปีในเวอร์ชันเดียวไม่ได้ถูกแบบพัฒนาเลยเพราะคนใช้งานมันน้อยมากก็ต้องเริ่มทำเองหมดเลยคือมันเป็นแผ่นยังต้องเป็นแผ่นคือไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรก็แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้คือบางอาจจะโชคดีว่าเราอยู่ในยุคที่มันไม่ได้ถูกสอนมาอยู่แล้วตั้งแต่พวกโปรแกรมต่างๆPhotoshop Illustrator เราก็เรียนรู้เองเพราะฉะนั้นพอมาถึงตัวนี้เราก็เหมือนกันก็คือเราก็เปิดแล้วก็หัดเรียนรู้เองหนังสือมันไทโปอาจจะมีบ้างก็เป็นรวมงานแต่ก็ยังไม่ได้มีถึงขั้นแบบเป็นไทป์ดีไซน์เป็นอะไรเฉพาะคำศัพท์ไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เลยก็คือจะรู้แค่ว่าโปรแกรมนี้จะทำยังไงให้มันพิมพ์ได้มาเป็นฟอนต์ที่พิมพ์ได้ผมว่ามันมีหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือหนังสือแล้วก็การใช้งานเบสเราก่อนหน้านี้เราเป็นกราฟิกดีไซน์พอเราเป็นกราฟิกดีไซน์เราก็ต้องใช้ตัวอักษรทำฟอนต์ทำอะไรทำโปรเจกต์อื่นๆก็ตามเนี่ยเราก็จะถูกใช้มันค่อนข้างเยอะแล้วอีกอันหนึ่งคือหนังสือเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยให้เราเห็นความเป็นไปได้ของแบบตัวอักษรต่างๆของละตินของอะไรเงี้ยที่มันมีค่อนข้างหลากหลายและยังรู้สึกว่าไทยมันยังขาดอยู่ยังมีอินเทอร์เน็ตมีกับไม่มีเนี่ยคือคนละโลกเลยเทคโนโลยีมีอินเทอร์เน็ตไม่มีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลมีเดียไม่มีโซเชียลมีเดียคือมันทำให้โลกเปลี่ยนเร็วมากทุกวันนี้ผมว่าเด็กมีเซนส์ที่ดีขึ้นเพราะว่าเขาเห็น Pinterest ตลอดเวลามีงานให้เสพอยู่ตลอดเวลาสมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่เข้าห้องสมุดหรือแม้กระทั่งเข้าห้องสมุดก็ตามเนี่ยถ้ามันได้เป็นห้องสมุดที่มันไม่ได้มีหนังสือใหม่อัปเดตเนี่ยคือมันก็จะไม่ค่อยได้เห็นงานดีไซน์อะไรใหม่ๆทุกวันนี้เปิดมายังไงก็เห็นผมว่าทุกอย่างสวยขึ้นนะผมว่าเซนส์ในการแบบทำเรื่องพวกนี้มันถูกเปลี่ยนไปโดยเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นผมว่าตัวสอนก็น่าจะมีผลคนเลือกฟอนต์เลือกอะไรดีขึ้นนะเป็นมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนแบบมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นใช้เท่านั้นอะไรเงี้ยหรือไม่มีความรู้เลยทุกวันนี้มันยังพอเห็นว่าเจ้านี้ใช้สวยหรือแม้กระทั่งแค่ยูทูบเบอร์คนนี้เลือกไทยดีไว้สวยอะไรเงี้ยก็เห็นผมว่ามันทำให้ทุกคนเห็นดีไซน์ง่ายขึ้นเร็วขึ้นชัดขึ้นก็คือให้เห็นภาพว่ามันทำได้ผมว่ามันติดอยู่ตรงนี้แหละที่คนยังไม่กระโดดเข้ามาอยู่ในสายอาชีพเนี้ยเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะเป็นอาชีพได้จริงหรือเปล่าผมว่ามันมีไทป์ดีไซน์แหละแต่เพียงแต่ว่าไม่มีสถาบันมันมีไทป์ดีไซน์อยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้เรียนไทป์ดีไซน์โดยตรงก็เรียนกราฟิกดีไซน์แหละเพราะกราฟิกดีไซน์ผมเชื่อว่าในยุคนั้นมันก็จะมีแบบอย่างในทบฟี่เองมันก็มีบางวิชาที่ให้ทดลองทำA ถึง Z ทำครบนู่นนั่นนี่หรือเรื่องโปรแกรมมันก็แล้วแต่คนเฉพาะกลุ่มที่หัดมาแล้วก็ทำพิมพ์ได้อะไรเงี้ยคือมันมีแบบอุตสาหกรรมของกลุ่มนึงอยู่ผมว่า Adobe เองหรือ Apple เองเขาก็ยังต้องการเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบยังไม่ได้เขาเรียกอะไรมันก็ยังอยู่ในเครือนั้นมั้งอย่างไรโนไทเขาก็จะเครือผมว่าเขาก็มีคนออกแบบที่ขึ้นเป็นไทป์ดีไซน์แต่ไม่มีสถาบันเท่านั้นเองในทั้งของเมืองนอกของไทยก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะของไทยอาจจะเพิ่งมีปี2 ปีนี้มั้งก็อาจจะเพิ่งจะเริ่มแต่ก็ไม่ได้อยู่ในเขาเรียกยังอยู่ในเบสของคณะ
หรือสาขา Communication Design หรือนิเทศศิลป์อยู่เลยใช่ยังไม่ได้แยกออกมาเป็นไทยดีไซน์โดยตรงอ่ะก็ยังอยู่ในเป็นแค่1 วิชา 2 วิชาในนั้นเรามาสายผมว่าคนยุคที่แล้วน่าจะคล้ายๆกันคือสายแบบคือคนดีไซน์คือสายปฏิบัติเลยเราทำงานดีไซน์แล้วเราก็กลับถูกเรียกกลับไปสอนเนื่องจากเราเป็นนักออกแบบจะไม่ได้มาแบบสายเป็นครูตั้งใจสอนเป็นประจำอะไรเงี้ยสายเดียวกันคือทำงานเป็นนักออกแบบแล้วถูกเรียกกลับไปเพื่อเขาต้องการคนที่ทำงานจริงผมไม่คาดหวังคือการสอนผมมาเปลี่ยนไปตลอดสอนมา10 กว่าปีแล้วอะเกิน15-16 ปีอัพแล้วอะมันจะถูกเปลี่ยนไปตามช่วงแต่ละจังหวะอยู่แล้วไงว่าสอนกับใครมันก็ต้องมีการแชร์กันอิทธิพลของคนที่สอนด้วยผมแทบจะเปลี่ยนทุกเทอมเลย เปลี่ยนคนสอนด้วยทุกเทอมผมรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้เด็กรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้พอยต์มันอยู่แค่นั้นไม่จำเป็นต้องพยายามไปยัดเยียดหรือผลักดันอะไรเขามากแต่เขาให้เขาอยากเรียนอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองพอเขาอยากเรียนรู้เนี่ยมันก็จะยาวไปมันเลยมีอิทธิพลกับเราเหมือนกันว่าพอตอนเราไปสอนเราก็ลองปรับบางส่วนให้เหมือนกับที่เราสนใจเนี่ยเรื่องการศึกษาว่าแบบการไม่ให้เกรด การไม่ให้เกรดเด็กการไม่ต้องไปวัดผลเพราะว่าการวัดผลกลายเป็นว่ายิ่งคัดพวกเด็กที่มันอยู่โดนเกรดต่ำเนื่องจากบางทีเขาอาจจะไม่คล่องหรือไม่ชอบในตัวนั้นๆแค่นั้นในวิชานั้นแล้วเราพยายามจะไปคัดว่าเขาคือแบบเด็กท้ายห้องอะไรเงี้ยเนี่ยไอเดียพวกนี้มันก็จะมาจากตอนที่เราแบบมาศึกษาเรื่องการศึกษาเด็กแล้วลองเอาปรับไปใช้กับที่มหาลัยดูบางทีเราก็แบบพยายามจะให้เกรดน้อยลงให้เขาได้มีโอกาสในการที่ทดลองแล้วก็เติบโตไปอีกคือแบบมันยังปี2อ่ะไทโปกราฟีมันยังปี2อยู่เงี้ยงั้นบางคนถ้าเราไปตัดสินเขาว่าเขายังเป็นเด็กท้ายห้องอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดเขาก็จะไม่สนใจเรียนไม่อะไรคือจริงๆเราผมว่ามันปรับได้อีกเยอะด้วยสถาบันผมก็ไม่ได้มีความเชื่อ 100%เพราะว่าจริงแล้วมันแค่4 ปีหรือ2 ปีในปริญญาโทเองผมยังมองว่าทำงานจริงที่คนเพิ่งมาเรียนรู้ด้วยซ้ำไปมันมีเรื่องอื่นๆที่มันลึกกว่านั้นต่อเนื่องไปอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่แบบพยายามจะไปจัดเด็กว่าเฮ้ยอ่อนไม่เหมาะหรอกกับทำอาชีพนี้อะไรเงี้ยณตอนนี้จริงๆเขายังมีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปได้อีกอะไรเงี้ยในการเรียนรู้หลังจากนี้เยอะอะผมว่าข้อดีของความเป็นเด็กอะคือทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขมันยังมีโอกาสที่ผิดได้เยอะมันยังมีเวลาในการแบบจะลองผิดลองถูกค่อนข้างเยอะกว่าคนอายุมากอ่ะผมว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นข้อดีของวัยอ่ะที่แบบว่าจะลองอะไรก็ได้ลองทำนู่นนั่นนี้ทั้งหลายแหละคือถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้ามากมายในการที่แบบว่าจะต้องสำเร็จประสบความสำเร็จเร็วอาจจะเป็นข้อเสียของเด็กในนิดนึงในแง่เรื่องนี้แหละว่าอยากจะสำเร็จเร็วถ้ามันไม่ได้มีเรื่องนี้มากนักเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่เขาจะทดลองได้มากกว่าคนยุคที่แล้วอีกคือถ้ามันมีอาชีพมันก็จำเป็นคือผมรู้สึกว่าพอมันมีอาชีพประกอบอาชีพได้มันจะมีคนสนใจผมอาจจะมองต่างไปตรงที่ว่าความจำเป็นของการเกิดสาขาวิชาใดๆก็ตามเนี่ยมันต้องมีคนสนใจถ้าคนไม่ได้สนใจที่จะไปเรียนมันเปิดมาก็เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดมันไม่มีคนสนใจเพียงพอผมว่ามันก็อยู่ไม่ได้ต่อเนื่องแต่ความสนใจของคนที่มันจะสนใจเข้าไปเรียนได้มันก็ต้องเป็นอาชีพได้เริ่มเห็นภาพว่ามันมีการเรียนการสอนชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจจริงๆก็ไปเรียนมันก็ดีในแง่ผมว่ามันคือในมหาลัยวิธีคิดผมจะรู้สึกว่ามันคือทางลัดมันถูกรวบยอดมาแล้วถูกสรุปมาเนื่องจากเราสอนเองไงเราก็จะรู้ว่าอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเรียนรู้เองอ่านเองเราต้องอ่านเยอะแล้วพอตอนที่จะสอนเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องสรุปรวบยอดให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็กระชับอยู่ในเวลาที่จำกัดอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้และอย่างไทยดีไซน์ถ้ามันไม่มีใครสอนเลยเนี่ยผมมานั่งแบบนั่งด้นกันเองถามว่ามันเป็นอาชีพได้มันก็เป็นได้ทำได้แต่ว่ามันก็มีทางลัดที่แบบว่าไปถึงเขาสรุปมาให้ในเวลาแบบปี2 ปีมันก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็เข้าใจกับงานที่จะทำอะเร็วขึ้นแต่ก็ไม่ได้ตอบในแง่ว่าแบบจะเป็นนักออกแบบที่ดีหรือดังขนาดไหนหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่า
มันมีเงื่อนไขมากกว่านั้นมหาลัยมันเวลามันแค่4 ปีหรือโทแค่2 ปีปี2 ปีเงี้ยมันยังตอบอะไรไม่ได้มากคือปริญญาผมไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว สอนมหาลัยอยู่แต่มีความเชื่อเรื่องนี้น้อยผมรู้สึกว่าสายออกแบบอะมันไม่ได้ฟิกที่ตัวใบจบหรือสิ่งที่เรียนมาแค่นั้นครับว่าโดยใบเนี่ยผมรับเด็กมาผมก็ไม่ได้ดูว่าจบอะไรมาเราดูพอร์ตหรือเราดูผลงานเป็นหลักมากกว่าถึงบอกว่ามันคนละอย่างกันนะระหว่างใบปริญญากับหลักสูตรแต่ผมยังรู้สึกว่ามันมีข้อดีแหละมีข้อดีในแง่ที่ทำให้เรารู้เรื่องนั้นๆเร็วขึ้นลึกขึ้นตรงขึ้นพอมีเรื่องแบบธุรกิจด้วยหรือความเป็นอาชีพด้วยผมมันทำให้ตอบยากขึ้นมันไม่รู้หรอกมันยังไม่รู้ว่าในไทยอ่ะมันจะคือมันดีขึ้นแบบว่ามันเริ่มมีแต่ถามว่ามีแล้วยั่งยืนหรือเปล่าไม่แน่ใจในวัยเรานะในวัยเราตอนเนี้ยเราไม่ชัวร์ไม่แน่ใจใดๆเลยเพราะว่าบางเขาเรียกบางอาชีพผมว่ามันก็หายไปเลยจากสารระบบหรือบางอาชีพเกิดใหม่มันก็จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้โดยวัยมันจะตอบไม่ได้ว่าจะเวิร์กไปแค่ไหนหรือจะเวิร์กได้ถาวรไหมอะไรเงี้ยไม่มองภาพใจดีขนาดนั้นไม่มีคำตอบสวัสดีครับเราชื่อเพชรตอนนี้เป็นนักออกแบบตัวอักษรให้กับ Positype ครับสวัสดีค่ะชื่อขวัญเรียกศิรินก็ได้เหมือนกันตอนนี้เป็นนักออกแบบตัวอักษรอิสระแล้วก็มีเรื่องของงานสอนแล้วก็งาน consultation ค่ะของเรามันเริ่มตอนนั้นเราไปเรียนต่อMFA Graphic Design ที่ไมกาคือ Marian Institute College of Art อยู่ที่ Maryland ประเทศอเมริกาคือไมกาเขาจะเปิดคลาสเป็น elective class ให้เราเลือกลงแล้วตอนนั้นเราเลือกลง type design class ไปแล้วมันเหมือนว่าพอลงไปแล้วเราก็อยากเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆพอเรียนจบเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองต่อแล้วเราก็ได้ไปฝึกงานกับ Positype ที่นั่นฝึกงานเสร็จก็ได้ไปเรียนต่อที่ Type Cooper จริงๆมันเริ่มตั้งแต่สมัยที่เรียนป.ตรีที่ศิลปากรคือตอนนั้นเรียนอยู่นิเทศศิลป์มัธนศิลป์เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนจากตรงนั้นเราก็เลยลองทำตัวจบเป็นโปรเจกต์ทดลองออกแบบตัวพิมพ์ขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วพอเราทำตัวพิมพ์ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราได้มีโอกาสเนี่ยเอาชุดตัวพิมพ์อันนี้ไปจัดแสดงเป็น exhibition ที่ทั้งที่กรุงเทพที่ BACC หรือว่าที่เชียงใหม่ก็จะเป็น minimal gallery อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสไป residency ที่เกาหลีก็คือเหมือนกับว่าโอเคมันเหมือนต่อจุดไปเรื่อยๆก็เลยทำให้ต่อมาได้มีโอกาสมาทำงานที่คัสซันดีมากค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถึงค่อยลาไปเรียนต่อค่ะก็ไปเรียนคอร์สที่ชื่อว่า Isatype ที่ประเทศฝรั่งเศสที่เมืองอาเมียงเนี่ยค่ะ Isatype ก็จะเป็นคอร์สที่เป็น post graduate คอร์สก็คือเหมือนเราจะเรียนใช้ระยะเวลาประมาณ1 ปีครึ่งในการเรียนเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบตัวอักษรตั้งแต่เริ่มเขียนเลยจนกระทั่งจบเป็นชิ้นงานเนี่ยค่ะก็หลังจากที่เรียนจบแล้วด้วยความที่โปรเจกต์เรียนจบของเราที่ไมกาเป็นType Design อยู่แล้วเราเอาผลงานชุดนั้นเป็นตัวไปสมัครเรียนต่อที่ Type Cooper Type Cooper เป็นชื่อโปรแกรมเรียนออกแบบตัวอักษรของเรียน Cooper Union แล้วก็จะมีเป็น2คลาสเป็น Condensed กับ Extended Class แล้วเราก็ลงเรียน Extended โปรแกรมเพื่อเป็นโปรแกรมเรียนต่อ1 ปีเป็นการเรียนตอนเย็นเท่านั้นใช้เวลาแค่แบบช่วง4 โมงถึง2 ทุ่มของทุกวันจันทร์และวันอังคารแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็ยังทำงานกับนีโอที่ Positype ที่เราฝึกงานต่อไปเรื่อยๆจริงๆตอนนั้นก็ทำงานอยู่ที่คัสสันดีมากแล้วก็มีโอกาสได้ไปสอนที่บางมดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นวิชา Type Design เลยรู้สึกว่าเราสามารถนำสิ่งที่เราทำงานเนี่ยมาแชร์กับนักเรียนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยแต่เราก็มองหาวัตถุดิบที่จะมาใช้สอนนอกเหนือไปจากตรงนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเราก็อึดอัดตัวเองด้วยเหมือนกันที่เราไม่มีตรงนี้เพื่อที่จะนำมาใช้สอนด้วยส่วนเรื่องที่จังหวะที่จะต้องตัดสินใจไปเรียนนี่มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วเพราะว่าจริงๆมันถูกคิดไว้มาระยะหนึ่งแล้วมันอยู่ในหัวแล้วว่าเราต้องการมากกว่าที่เรามีนะ
มันไม่พอที่จะส่งต่อให้คนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ตอนนั้นหลังจากเราเรียนที่ไมก้าจบแล้วเราฝึกงานกันเองมันเป็นการเรียนรู้ผ่านการฝึกงานกับเขามันเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขา เราก็ไม่เคยรู้ว่าแล้วจริงๆแล้วมันมีแบบ theory หรือมันมีตัวข้อมูลบางอย่างที่เราต้องรู้เพิ่มอีกไหม เพราะงั้นจริงๆแล้วการไปโรงเรียนคลาสแบบจริงจังพวกนี้มันก็จะช่วยให้ข้อมูลตรงนั้นของเรามากขึ้น คือเหมือนเราไม่มั่นใจว่าเราทำตัวเราออกแบบตัวอักษรได้ แต่เราเริ่มคิดไอเดียหรือว่าเริ่ม initiate ตัวอักษรของเราขึ้นมาเองเนี่ยเราก็เริ่มไม่ถูกเหมือนกัน เราเลยคิดว่าเพราะงั้นการโรงเรียนด้านตัวนี้ก็น่าจะช่วยเรา เพราะงั้นมันก็อาจจะเริ่มจากว่าของเราด้วยความที่มันเป็นพาร์ทไทม์โปรแกรม เพราะงั้นเราก็โจทย์ของเรามันก็จะเล็กกว่าของขวัญหน่อยนึงของขวัญมันก็อาจจะมีเวลาให้รีเสิร์ชมีเวลาไปแบบดูด้านอื่นรอบๆนอกจากแบบการออกแบบอย่างเดียว เพราะเหมือนของเราด้วยเวลาน้อยใช่ป่ะมันก็เขาก็จะโฟกัสไปที่การวาดการขึ้นแบบเลยส่วนของขวัญงั้นขวัญพูดสิ่งที่เหมือนกันขวัญมองว่าจริงๆคือคอร์สทุกคอร์สที่เกี่ยวกับ type design จากอย่างของขวัญกับของเพชรก็จะเหมือนกับว่ามีการจัดหาหรือว่าจัดเตรียมเรื่องของวิธีการในการได้มาซึ่งแบบตัวอักษรให้ผู้เรียนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ sketch calligraphy หรือว่าเรื่องของการใช้โปรแกรมอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ก็คือในภาพรวมจะมีการจัดเตรียมไว้จากตัวคอร์สเหมือนกันเลยค่ะแต่กลับมาที่เพชรบอกที่ชัดเจนหรือว่าไม่เหมือนกันคือเรื่องระยะเวลาใช่ของเราเหมือนระหว่างทางที่เราได้โจทย์และได้แบบได้ไอเดียในการทำแล้วเนี่ยคือระหว่างนั้นมันก็จะมีการเรียนเลคเชอร์ไปด้วยซึ่งเลคเชอร์มันก็ไล่มาตั้งแต่เรียนเรื่องว่าhistory type design เป็นยังไงบ้างแล้วก็เหมือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเอา case study ของตัวที่เขาคิดว่ามันเป็นตัวที่ experimental ประมาณหนึ่งมีจุดเริ่มต้นของแบบมาอีกแบบหนึ่งวิธีคิดอีกแบบหนึ่งเหมือนให้เราเรียนรู้วิธีการคิดผ่านงานแต่ละงานที่เขาเอามาให้เราดูระหว่างนั้นมันก็คือ process ของเราก็ไหลไปเรื่อยๆตั้งแต่ช่วง sketch แล้วก็เริ่มขึ้นพอ sketch ได้ประมาณหนึ่งก็เอาเวลาไปขึ้นในตัว digitize ได้เลยแล้วก็เริ่ม print proof ออกมาเพราะด้วยความที่มันเป็น text เนาะมันตรวจจากแค่ sketch อย่างเดียวคงไม่ได้เพราะมันก็ต้องตรวจใน proof ได้เห็นสีของตัวที่เราทำว่า contrast เป็นยังไงความกว้างหนาบางพอดีไหมระหว่างนั้นก็จะมีอาจารย์คอยมาดูให้เรื่อยๆแล้วระหว่างนั้นก็จะมีเวิร์กช็อปมาขั้นอาจจะประมาณว่าเดือนหนึ่งก็จะมีเวิร์กช็อปสัก2 ครั้งก็ซึ่งหัวข้อในแต่ละเวิร์กช็อปก็จะแล้วแต่สปีกเกอร์หรือเกสที่จะมาบางคนเขาก็จะมาสอนเรื่อง calligraphy สอนเรื่อง proportion ของตัว capital สิ่งเดียวแบบเจาะลึกเลยว่าตัว caps เขาขึ้นมายังไงสอนเรื่องวิธีการเขียนหรือบางทีก็จะพอช่วงท้ายๆก็อาจจะมาสอนเรื่อง typography เพื่อที่เราจะได้ไปใช้ต่อหลังจากว่าเราทำตัวฟอนต์ของเราจบแล้วเราจะเอาไปใช้งานยังไงต่อเราจะโปรโมทมันยังไงหรือมาสอนเรื่องโค้ด Python ว่าเราจะใช้ Python มาเสริมอะไรในตัวฟอนต์ของเราได้บ้างหรือให้เราทำงานด้านไหนได้เร็วขึ้นบ้างเราว่าอีกแง่หนึ่งมันไม่ใช่แค่ความต่อเนื่องเหมือนเป็นทางลัดมากกว่าว่ามันมีคนเตรียมข้อมูลไว้ให้เราแล้วอะคือแบบถ้าเราไม่ได้เข้าไปตรงเนี้ยเราก็อาจจะคือเราเรียนรู้ด้วยตัวเองได้แหละแต่มันจะใช้เวลานานกว่าเราจะหาเจอว่าเราต้องเข้าถึงรีซอสตัวไหนวะมันถึงจะได้เข้าใจตัวเนี้ยแต่แบบอันนี้คือมันมีคนที่เขารู้อยู่แล้วเขารอที่จะโยนข้อมูลให้เราเรื่อยๆมันก็เลยเป็นเหมือนทางลัดมากกว่าถ้าเราสนใจเราก็อาจจะลองรีเสิร์ชต่อลองดูงานของ Thai Foundry ต่างประเทศได้เห็นเรื่องแบบวิธีคิดหรือฟอร์มที่ต่างออกไปได้เห็นแบบวิธีขึ้นแบบที่หลากหลายของทางที่นู่นแล้วหรือถ้าข้อมูลถ้าอยากรู้เรื่องจริงๆก็เราว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า The Stroke ของ Harriet Northside เราว่าเป็นเล่มที่เขาเริ่มรวบรวมจากวิธีการเขียนแต่ละแบบวิธีการจับปากกาของแต่ละทูการองศาในการจับปากกาการให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันเขาเอาเรื่องนั้นมาอธิบายในหนังสือเล่มนี้มันก็เป็นเล่มเล็กๆเองซึ่งเราว่าอ่านได้ง่าย
เราว่าถ้ายังไม่มีทุนทรัพย์หรือมีเวลาไม่มากพอเงี้ยเราว่าแต่เราอาจจะเริ่มจากไปลงเวิร์กช็อปก็ได้เราว่าทั้งในไทยหรือพอเป็นในช่วงนี้มันก็น่าจะมีออนไลน์เวิร์กช็อปอยู่เยอะแยะจากต่างประเทศด้วยถ้าอย่างเป็นเวิร์กช็อปจากฝั่งอเมริกามันก็จะเป็นช่วงดึกๆของบ้านเราเพราะงั้นมันก็น่าจะเป็นเวลาที่โอเคลงได้แล้วมันก็เราอาจจะลองไปลงดูแล้วเราค่อยมาถามกับตัวเองอีกทีก็ได้ว่าเราสนใจเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่าอีกรูปแบบหนึ่งก็คือคอนเฟรนซ์อย่างของบ้านเราก็จะมี BITS ที่จัดทุกปีอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะลองไปเข้าร่วมดูก่อนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะมีวิทยากรที่เป็น Type Designer Graphic Designer ที่เขาพร้อมจะมาแชร์สิ่งที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นมุมมองแล้วก็เปิดโลกเหมือนกันนอกจากนั้นก็จะมีคอนเฟรนซ์ของต่างประเทศด้วยซึ่งตอนนี้พอมันเป็นโควิด -19 คือเราสามารถที่จะเข้าไปเปิดดูไลฟ์สตรีมใน YouTube ได้น่าจะกำลังมีของ A Thai Apply ด้วยใช่จริงๆแล้วเรามองว่าอินดัสทรีนี้ในบ้านเรามันยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะแล้วด้วยคำที่มันยังไม่ได้ใหญ่มันมีผู้ผลิต Type Face ออกมาให้ใช้นะไม่กี่เจ้าเราว่ามันเลยยังมีพื้นที่ในอินดัสทรีให้เราได้ลองเล่นอะไรแปลกๆให้เราได้ลองนำเสนอไอเดียหรือวิธีคิดในแบบใหม่ๆมากขึ้นพอมันเริ่มมีคนคิดแบบเราเยอะขึ้นเริ่มแบบเราได้ลองนำเสนออะไรใหม่ๆออกไปมันอาจจะส่งผลให้มีคนมาเห็นแล้วเขาก็อาจจะอยากทำอะไรแปลกๆอยากทำอะไรใหม่ๆแบบนี้ออกมาบ้างแล้วพอมันมีแบบนี้มากขึ้นมันก็จะทำให้อินดัสทรีของเราโตขึ้นไปมากกว่านี้ได้ซึ่งเราว่าเราก็ยังมองว่าอินดัสทรีไทป์ในบ้านเรามันสามารถโตไปกว่านี้ได้เยอะพอเราพูดถึง industry มันก็คือฝั่งของเรื่อง business ซึ่งมันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจแต่ว่าเราอาจจะลืมไปว่าบุคลากรที่เข้ามาอยู่ในระบบของ industry จริงๆมันมาจากระบบการศึกษาก่อนตรงนี้มัน2อันนี้มัน support กันอย่างแยกขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าทุกวันนี้อุตสาหกรรมมันจะยังเล็กอยู่แต่ว่าถ้าเราต้องการจะให้มันไปไกลกว่านี้สิ่งที่เราจะต้องกลับมาเติมเต็มก็อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาที่เราจะสามารถprovide หรือว่าจัดหาข้อมูลอะไรที่ทำให้เด็กนักเรียนหรือว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านี้แบบว่าโตไปเป็นคนที่จะสามารถทำงานซัพพอร์ตอุตสาหกรรมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันยังมีเรื่องหลายเรื่องอีกอย่างเช่นเรื่องของชุดความรู้ที่เราเรียนในโรงเรียนมันเป็นชุดความรู้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวพิมพ์ของเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เราเอาซิสเต็มของเวสเทิร์นมาใช้มันอาจจะต้องมีการทบทวนตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง